ลุ้นน้ำกันว่าเข้าหรือเขาสิลงขาคล้องคือตกหนักและแรงมากมองไปเห็นหูเห็นหนเลยเล่นเขาติดยอดมองไม่เห็นติดปัดน้ำฝนกับปัดบ่ได้แข็งหลายมันเป็นน้ำแข็งกระไทยก็บ่ได้งัดออกเห็นยังเลยเอาสักหน่อยสิมองบ่เห็นเลยเบิ่งพี่น้องเอ้ยพายุหิมะตกมาอย่างแรงมองบ่เห็นหูเห็นหนอันตรายมากเลยถนนขับ80ตอนนี้สาวไทยขับได้อยู่50กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับไวไม่ได้อันตรายมาเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเลยมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเลยว่าสิฮอดบ้านจะม่วงถึงยามมันหลุนโอ้ยระบึงเกมนี่เห็นดีๆได้พี่จ้ะเขาเราสิขาพากันอะไรเป็นหมู่กันเด้อมันรุ่น